บางทีก็ไม่คิดว่าทริปนี้มันจะเกิดขึ้นได้จริงๆอ่ะแต่มันเกิดขึ้นแล้วทุกคนบ้านเราตั้งใจเก็บเงินไปเยอรมัน 300,000 บาท 20 เดือน ใครที่ติดตามพวกเรามาก็น่าจะได้เห็นเส้นทางการเก็บเงินตั้งแต่เดือนแรกจนถึงเดือนที่ 20 มาแล้ว 27 ปีที่เราไม่ได้กลับไปเยอรมันแถมตอนที่ไปก็แทบจำอะไรไม่ได้ทริปนี้เลยสำคัญกับเรามากๆได้กลับไปเจอญาติๆเพื่อนที่พ่อรักสถานที่ที่พ่อเคยอยู่และไปสัมผัสกับบรรยากาศของเทศกาลคริสต์มาสครั้งแรกในชีวิตคุ้มค่าที่เราตั้งใจเก็บเงินไปจริงๆค่ะสวัสดีวันที่ 22 ธันวาคมค่ะวันนี้เป็น Day 1 ของการไปเยอรมันและพวกเราก็พร้อมแล้วพร้อมไหมพร้อมครับตื่นเต้นที่สุดในจักรวาลตื่นเต้นมากอะทุกคนเมื่อคืนนอนไม่หลับ นอนมันเป็นฟิลแบบเหมือนจะนอนหลับแต่ก็รู้สึกว่ามันหลับตื่นๆนะเดี๋ยวลงไปหามากับป้ากันค่ะ2 คนนั้นคือเขาเตรียมตัวอยู่ข้างล่างแหละพร้อมสุดๆ Are you excited I'm very excited นี่ว่าไงคะคนนี้ล่ะบ้าอยากหลับตาแล้วถึงเยอรมันเลยค่ะ โอ้โห เอาแบบย่อค่ะเวอร์มากค่ะ ตอนนี้นะคะตี 3 กว่าๆและนัดแท็กซี่ไว้ตี 3:45 ค่ะย้อนกลับไปที่สมุยแอร์พอร์ตเมื่อ 27 ปีที่แล้วตอนนั้นตากับยายและทุกๆคนในบ้านมาส่งเราที่สนามบินเด็กคนนี้จะได้เดินทางไปเยอรมันครั้งแรกแล้วตอนนั้นเราอายุแค่3 ขวบเองถ้าไม่มีวิดีโอที่พ่อเคยถ่ายเก็บไว้ก็คงไม่รู้เลยว่าได้ไปที่ไหนมาบ้างจากเด็กที่ตื่นเต้นวันนั้นกลับมาตื่นเต้นอีกครั้งในวัย 30 แล้วค่ะ12 ชั่วโมงบนเครื่องกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะแต่ว่าเรา2 คนน่ะโหลดหนังกันมาไว้เต็มที่แล้วพร้อมจะเมื่อยไปหรือยังคนที่น่าจะแบบว่าอาจจะเบื่อได้ก็น่าจะเป็น2 คนด้านหลังค่ะซึ่งเมาส์นิดนึงว่าตอนจองตั๋วคือจองแบบแอดออนเพิ่มเพื่อให้พ่อกับแม่ได้นั่งแบบยืดขาด้วยเดี๋ยวจะไปดูที่นั่งแบบนั้นบ้างเนาะจะมาดูว่ากว้างพอที่จะไม่ทำให้ป๊าปวดเท้าหรือเปล่าเพิ่งรู้ว่าการที่แบบไฟมันนานขนาดนี้มันก็ยมเหมือนกันนะเนอะนานมากนี่เราออกจากกรุงเทพใช่ไหมแล้วก็ป๊าเฮ้ยเกือบครึ่งโลกเลยปะเนี่ยเจ้า Welcome to Germany Welcome back sir เอาวะ ของจริงเดี๋ยวไปรับกระเป๋าก่อนค่ะแล้วก็ไปเอาอุปกรณ์ยังชีพทั้งหมดก่อนอย่างมันอย่างชีพได้แน่อยู่ตรงนี้ดีขึ้นนิดนึงมาถามป้าดีกว่า How was your 12-hour flight Oh, a good flight. I look a lot of movies. Here, listen a lot to music. I see you look the Beatles The Beatles, yes. John Lennon. อากาศของจริงได้มาเยือนเราแล้วค่ะคือมันเป็นไอเลยอะไม่รู้มันเห็นไหมแต่ว่าเมื่อกี้ไปซื้อตั๋วรถไฟที่จะไปลูเบกและแต่ว่าตอนแรกเขาบอกว่าจริงๆอ่ะอีก3 นาทีอ่ะออก Wetter. ขนเป็ดปะ Scheiß Wetter. อ๋อคือเขาบอกว่าอีก3 นาทีอ่ะรถไฟจะออกแต่ไปไม่ทันก็เลยต้องมาเดินเล่นกันอีกครึ่งชั่วโมงก่อนที่จะอยากนอนแล้วด้วยง่วงเหนื่อย บ่นซะแล้วก่อนที่จะขึ้นรถไฟคือมีเวลาครึ่งชั่วโมงค่ะรู้สึกว่าเป็นการเดินทางที่ยาวนานมากแล้วก็คือมันนานจริงคือมันเหมือนแบบนอนเท่าไหร่ก็คือนอนจนไม่อยากนอนแล้วอะนั่งจนอยากลุกขึ้นมายืนเดินอธิบายไม่ถูกเนาะการมันนานมากอะจะไปบ้านคิชี่กันแล้วค่ะ 30 Jahre noch nicht selbst. มาไปเจอคิชี่ล่าสุดเนี่ยมา Mit 30. ตอนที่ชีไปเมืองไทยอ่ะ ก็คือเท่ากับกี่ปีนะ24 อ่ะ26 ปี คือบ้านแบบอย่างเฟี้ยวดูดิใช่เปล่าแก่ๆแล้วหูอาจจะนั่นน่ะไอซอนั่นดิ
ฮัลโหล มาถือไว้ให้ปีได้ไหมปีใครเสียกดไว้ผิด The children had No talked. circus at the table. Yeah. Oh, nice to see you. Ich esse gern. คริชชี่เป็นเพื่อนป้าตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนที่ป้าสนิทที่สุดคนหนึ่งในชีวิตเลย เคยมาหาป้าที่ไทยด้วยนะคะ มาช่วยกันสร้างบ้านที่สมุย พอคริชชี่รู้ว่าพวกเราจะมาก็ให้มานอนที่บ้านได้เลย นี่ค่ะ และสิ่งที่คริชชี่เตรียมไว้ให้ นูเทลล่ามันก็ต้องอยู่แล้วไหม หมดแน่10 วัน นี่ Good night ค่ะ Good morning Good morning. Nice to see you. Hope you sleep well. Guten Morgen Papa Ja, guten Morgen. Ich habe gut geschlafen hier. Very good Schlaf Ja, very good. Papa Ja, a cheese ja, oh ja. แฮม นี่ไงกันที่ตามหา Ui. Kannst du gut Tisch and then Papa faule Socke Mama Fleißig Yes. Bienchen. Gewinnchen. Bienchen. Gewißchen In my family they all take here. Guten Hunger. Piep, piep, piep. Wir haben uns alle lieb. Guten Appetit. Piep, piep, piep Guten No, Appetit wir haben uns alle lieb. Wir haben Uns alle lieb. alle lieb Ja. and Ja. and what the last Guten Appetit. und guten Appetit Ja, geht doch. ตอนนี้ประมาณ 10 โมงครึ่งค่ะ ก็คิชชี่ก็จะพาบ้านเราไปเดินเล่นในเมืองเนาะอากาศก็น่าจะอยู่ที่ 2-3 องศา หนาวมาก แต่เป็นแบบเขาเรียกว่าเตรียมพร้อมมาดีค่ะ ทุกสิ่งทำให้เราอุ่น Frank, the little house. คือคิชชี่บอกว่าอันนี้เป็นแบบเหมือน traditional นะ ก็คือทำเหมือนว่า มันมีเหมือนบ้านสูงมาถึงตรงนู้นอะแต่จริงๆมันเป็นแค่กระจกกับแบบเฟกขึ้นมา Over there, Ah. you can see very good. ทำ เขาเรียกว่า ฐนะ OR เราดูดี They are not allowed to take it off. No? ด้านหน้า เดี๋ยวมันจะมีชิงช้าสวรรค์เนี่ยเดี๋ยวให้ดูขึ้นไหม ขึ้นถ้าไม่แพง เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ใหญ่มากสูงด้วย สวยอ่ะ ว้าว สูงเหมือนกันนะนี่ อันเนี้ย มากินร้านอาหารเวียดนามค่ะ มื้อแรกแบบจริงจัง ไม่ใช่อาหารเยอรมันนะคะ แต่เป็นอาหารเวียดนาม จานใหญ่กว่าหน้าอีก โหดมาก ข้างล่าง I only eat the meat. อร่อยนะเนี่ย กินอิ่มแล้วค่ะ แล้วก็คริชชี่กำลังจะพาไปแบบจุดชมวิวด้านบน แบบเห็นเมืองสวยๆ เราจะไปกับลิฟต์นะคะ จะไม่เดิน เขาบอกว่าเขาเจอที่ทำงานเก่า Here I worked before.
You see the white front here, อ๋อ and you continue the white front, and then behind it, there's a window. ผู้ประสบภัย คือได้โปรดลงอย่ามา ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงมะสักประมาณ5 โมงเย็นได้ไหม 5 โมงเย็น การตอนนี้กี่โมงแล้วนะ ตอนนี้ประมาณจะ5 โมงแล้ว งงไหม ใกล้5 โมงเย็นแล้ว นี่คือ5 โมงเย็นค่ะทุกคน แต่ว่าความรู้สึกเหมือน1 ทุ่มแล้ว ช่วยกันแบก หามซ้ายหามขวา หิ้วปีกเดินไป คือเข่าอะเอาตรงๆป้าบอกว่าป้าปวดตั้งแต่เดินออกจากบ้านแล้วอะแสดงว่าเก่งมาก และอดทนสูงมาก When I go to Hude Yeah. 3 night you will miss me Yes. Very much. I miss her. But I look in the picture in the evening and I can't sleep. Yeah. No problem. วันนี้ พวกเราจะไปหาทันเทซุเน่กันแล้ว ว้าว เดี๋ยวป้าจะเป็นคนขับก่อนค่ะ แล้วก็พอขึ้นตรงช่วงทางด่วนเนี่ย จะให้การรับหน้าที่ยาวๆค่ะ ใครขับก็ขับไป2 คนนี้เราไม่ขับค่ะ เราไม่ขับนั่งแล้วกัน นี่ขนาดอยู่ในรถยังหนาวอยู่เลยฮีเตอร์มันยังไม่ทำงาน สบายสบายฮีตติ้งยังไม่ทำงาน Yes talk already 700 meters How many years you did not see her 14 เนอะ about 14 ปีค่ะ มา ใกล้เป็นจริงแล้วทุกคน Halt. Naja, มาถือให้พี่ du im T-Shirt. Ja. Hast du nichts Warmes, sag mal? Hallo. Eine Jacke drin. Es ist so schön, euch zu sehen. Ja, klar. Hallo. I have a red cheek like you. Hallo. Celine. Ah, na, das ist ja schön. Very Can nice. I give you one kiss? Yes. คนนี้คือคุณป้าซุนเน่และคุณลุงปีเตอร์ค่ะ สิ่งที่เราจำได้แม่นของคุณป้าเลยคือฉายาทันเทอีทฟลาวเวอร์เพราะป้าจะเล่าให้ฟังตลอดว่าคุณป้าชอบปลูกดอกไม้แล้วก็เอามาทำเป็นอาหารเสียดายมากเลยค่ะที่ครั้งนี้มาช่วงหน้าหนาวเลยไม่ได้มีโอกาสชิมดอกไม้ฝีมือคุณป้าเลยแต่แค่โต๊ะที่เตรียมไว้ต้อนรับพวกเราก็น่ารักมากๆที่น่ารักที่สุดคือคุณป้าอบขนมคุกกี้เป็นตัวอักษรพวกเราทุกคน The alphabet C กินกาแฟกินขนมเสร็จก็เดินเล่นดูบ้านกันค่ะ For the house first. เชื่อไหมคะ คุณป้ามีอะไรที่เหมือนป้าหลายอย่างมากพริกแห้ง สวยมาก ผิวส้ม เปลือกส้ม ตากแห้ง น่ารักมาก บ้านชั้นเดียว อันนี้ก็คือแห้งค่ะ อันนี้ก็น่าจะแห้งหมด และไม่ว่าจะเป็นแยมผลไม้ คุณป้าก็ทำเองสต็อกไว้หมดเลย
สักพักลูกสาวของคุณป้ามาเก็ตก็มาหาค่ะ เขาก็พาเราเดินไปที่บ้านเขาต่อ คนนี้คือเราเพิ่งเจอครั้งแรกเลย มาเก็ตอะมาเก็ตนี่คือเหมือนเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเราเนาะซึ่งถ้าเทียบอายุอาจจะต่างกันเยอะแต่ว่าก็คือจริงๆแล้วเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน พาไปดูรถบ้านค่ะ ญาติเราทำไมมีแต่คนเจ๋ง Vorne ran. Noch mal nicht warm. They're still eating inside. Aber nicht alle auf einmal, das wird zu eng, glaube ich. ๆอ๋อให้เขายื่นเข้าไป ตกน้ Sitze ich hier, mach mein Geschäft. Meine Hose da unten, ich krieg die mal hoch. When he take off his trousers, he cannot pull it up again because too small. ตอนนี้ค่ะพวกเรากำลังจะไปที่บ้านพี่ทันเทเป็นไอ้นี่ใช่ไหมอพาร์ตเมนต์ใช่ไหมมะเป็นอพาร์ตเมนต์ที่ทันเทเช่าไว้ให้อยู่ในช่วงที่อยู่ที่พูเล่ค่ะ3 วันโอ้ยน่ารักมากเลย เตียงคู่อ่ะ เราต้องนอนแยกกันอ่ะสวยแล้วเรา Good morning ในชุดเปียก Good morning Papa Are you okay for today I am okay. I have power. Really Yes. Ready for today Yes. เข้าเมื่อวานน่าจะได้เพราะเราก็เข้าเขา One two three One two three Nice, ne? น้ำแข็ง น้ำแข็ง เช้านี้ Oh my god Papa we forget to say Merry Christmas. Merry Christmas Merry Christmas. Merry Coldmas. Merry Merry Christmas ลืม 25 ค่ะ วันนี้วันคริสต์มาส เป็นคริสต์มาสแรกที่ได้ใช้เวลากับครอบครัวป้าแบบจริงๆจังๆ Merry Christmas Say hello. Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Jetzt können alle wieder. I wanna wish you a Merry Christmas. วันนี้เป็นวันที่ดีมากๆ รู้สึกประสบความสำเร็จของคำว่า A Merry Germany ตอนโมเมนต์ที่ญาติทุกคนแบบได้มารวมกัน แล้วก็แบบเห็นป้าเห็นทุกคนที่ต้อนรับพวกเราจริงๆจากใจอ่ะมันคอมพลีทแล้วอ่ะมันเป็นความรู้สึกคอมพลีทแล้วก็ไม่เคยได้สัมผัสหรือว่ามีโอกาสเจอญาติฝั่งป้าแบบใกล้ชิดขนาดนี้นี่เป็นแบบครั้งแรกในชีวิตเลยมันตื่นตันมันดีใจแล้วก็พูดกับกันเลยว่าอยากกลับมาอีกก็คุยกับแบบลูกสาวของพันเทว่าแบบแบบปกติอ่ะเขาทำกันอย่างนี้ทุกปีไหมอะไรเงี้ยแล้วคำตอบที่น่ารักมากๆคือเขาก็บอกว่าแบบว่า you is the reason that I'm being here เขาใช้คำนี้ซึ่งมันพิเศษมากอะตอนที่ได้ยินอะคอมพลีทแล้วนะแค่นี้เลยฝันดีค่ะคืนนี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้ไปเที่ยวกับแอนนาโซเฟียแล้วก็แบบน้องๆต่อกันต่ออีกก็คงสนุกมากอีกวันหนึ่ง Good night ค่ะ Merry Christmas ครับ Merry Christmas ค่ะทุกคน บ๊ายบาย ส
สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้เราอยู่กับไกด์คนใหม่ค่ะ ชื่อแอนนา ก็เดี๋ยวจะไปเที่ยว1 วันด้วยกันค่ะ ไปกันพร้อมไหม ก็ตอนนี้น่าจะมาถึงเมืองโอเดนเบิร์กแล้วนะฮะทุกคนมันมีฟิลแบบเก่าๆวินเทจเนี่ยมีอิฐสีแดงมีอะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่ไกลจากบ้านของทันเถมากสวยอะ่ะเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่าเป็นยังไงครับกำลังจะไปต่ออีกที่หนึ่งค่ะ ซึ่งน่าจะเป็นเหมือนแบบทะเลที่หนึ่งเนาะเป็นทะเลของแถวนี้ค่ะ อยากจะรู้เหมือนกันว่าทะเลที่นี่กับทะเลที่ไทยมันจะต่างกันยังไง มีทีส่วนตัวบนรถด้วยค่ะ ให้กิน Cheers. And in Germany, it's also sometimes it's important to look into each other's eyes while you're seated closed. Yes. ไปกันต่อค่ะ อยู่ไหนฮะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่เกาะสมุยมาเที่ยวทะเล เกาะสมุย เป็นทะเลที่เย็นที่สุดตั้งแต่เคยไปมาในชีวิตแล้ว อ่าฮะก็ไกด์เราก็สุดยอดฮะ ใช่ ไกด์เราน่ารักค่ะ สวยด้วย ทั้งสวยทั้งหล่อ 3 พี่น้อง ว้าว ดูดิทุกคนคือมันเป็นไอซ์เหรอดูดิยังหนาวทุกคนดูดิดูหญ้าดิ อะไรใหม่ ไม่เคยเห็น ๆ ไม่เคยเห็น ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปที่สะพานเพื่อจะไปดูน้ำที่เป็นน้ำแข็งนะครับ ทุกคนนี่เห็นไหมเนี่ยน้ำแข็งหมดเลยดูดิระยิบระยับไปหมดก็ตอนนี้ถึงเวลาที่จะทำอาหารไทยแล้วนะครับ ตื่นเต้นไม่รู้จะทำได้ไหมแต่เดี๋ยวให้ซิรินถ่ายดีกว่าจะได้โฟกัสที่การทำอย่างเดียว เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงวันนี้ ตื่นเต้น ลาบหน้าตาถูกต้องอยู่นะกัน แล้วก็อันนี้ต้มยำเรานะคะ ต้มยำกุ้ง Tom Yam Kung. yes and this is Lab Nina. ลาบเนื้อ Lab Nina. ลาบเนื้อ Lab Nina. ไก่ ไก่ กระเทียม Geil, ganz gern. แล้วก็ไข่เจียว Hi, Dio. Hi Dio. Hi, โอเค Danke.
Day 6 แล้วค่ะ วันนี้เรากำลังจะเดินทางกลับไปที่ลูเบกค่ะ ซึ่งป๊าก็จะต้องบายบายทันเทแล้ววันนี้ ใช่แล้วน่าจะมนๆนิดหน่อย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกินอาหาร ใช่ เช้ากันที่บ้านทันเทแล้วก็น่าจะนั่งคุยกันอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยเดินทางกันต่อค่ะเศร้าจังเลยไม่อยากกลับเลยค่ะ อยู่ที่นี่มาทั้งหมด 4 วัน 3 คืนค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลย แล้วก็ไม่อยากให้มันผ่านไปเลยค่ะ แต่มันก็ต้องผ่านไป Danke euch beiden für alles. Wir danken für euren Besuch. Hab mich so gefreut. Ja. Ich habe mich so gefreut. Schön, dass du auch wieder aufhörst. Ja, na klar. So, komm her. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. That's okay, that's okay. Komm. So. So, ja. Also, so. Auf Wiedersehen. Ne? Ja. Und. And keep yourself healthy that we can come again. Ja? You too. So. See you See you มีแค่กระเป๋า วันนี้มันออกจะแบบหม่นๆนิดนึงท้องฟ้าก็คือหม่นตามความรู้สึกเลย บายบายทันเทป้าก็หม่นแม่ก็หม่นกันก็ยังหม่นตาม แต่ไม่เป็นไรค่ะเราต้องได้มีโอกาสมาเจอกันใหม่อย่างแน่นอน เติมน้ำมันเองครั้งแรกค่ะ ที่ต่างประเทศ มีแต่อะไรใหม่ๆ พ่อก็คือจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าต้องเติมยังไง E5 โอเค E5 โอ้ 70 Euro. โอ้ my god ราคาโหดมากแม่ ตอนนี้เราก็จะต้องขับจากตรงเนี้ยกลับไปลูเบกไปบ้านของคริชชี่กัน ซึ่งใช้เวลาทั้งหมด2 ชั่วโมงครึ่งค่ะ แล้วก็เราก็จะมีขนมปังนะคะที่เราได้มาจากบ้านทันเทมากินกันบนรถค่ะ ซึ่งเรากินเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่ป้อนให้คนข้างๆค่ะ คิดถึงเลย เยอรมันเล่นพวกเราแล้วนะคะ เคยเจอว่ารถติดกรุงเทพอ่ะแยกแครายอ่ะไม่เคยดิสุขุมวิทเคยเจอเปล่าเคยชิว แล้วคือจะไปตลาดคริสต์มาสกันแต่ตอนนี้เป็นเวลา ๆเสียใจด้วยนะคุณดี อุ้ยไม่เสียใจยังได้อยู่บ่าย 3 แต่ไม่ได้ภาพตอนเย็นที่อยากได้แน่นอนป๊าป๊า Do you still have power enough to go to Christmas market ยังมีแรงยังเหลือแล้วมาล่ะ
ค่ะ แต่ว่ามันจะไม่หนาวเท่าตอนที่เราอยู่ที่บ้านทันเถเนาะใช่ตอนนี้7 องศาแต่ที่นู่นคือติดลบ7อะที่แบบเราเจอกันต่ำสุดเพราะฉะนั้นวันนี้ที่ตลาดคริสต์มาสหม่าม้าน่าจะทนไหวอยู่แล้วแน่นอน 100% Come back again Oh, arrive in Germany just? No, arrive again in Lübeck. จ้า Do you miss ทันเทซุนเน่หนาวอีกแล้ว เรานะคะ2 คนได้ทำการเปลี่ยนลุคกันค่ะ ลูกโซแกรม ลุคโซแกรมนะคะ เพื่อที่จะไปถ่ายรูปเล่นกันที่ตลาดคริสต์มาสแล้วก็ไปกินข้าวกันค่ะ ฮะ อากาศก็คือโอเคขึ้นหน่อยเนาะรู้สึกว่าแบบ 8 องศา มือไม่สั่นแบบตอนที่อยู่ที่ไหนนะ เรียกว่าอะไรนะกัน ฮูเด ตอนอยู่ฮูเด้นี่คือแบบว่ามือไม่สามารถเอาออกมาอย่างนี้ได้เลยอะแต่ว่า ลบ7 ลบ 8 ไป ใช่ใช่ ลบ8ก็คือสบายแล้ว โอเคขึ้นเยอะค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะก็อยู่กับคริชชี่แล้วป้าก็ มอยกันแล้ว เริ่มเมาส์มอยกับคริชชี่และหม่าก็ เดียวค่ะ ไม่มีพวก ตอนนี้อยู่ในตลาดคริสต์มาสที่ลูเบกนะครับ มันเป็นคล้ายๆเหมือนทาวน์ฮอลล์ตรงกลาง ก็จะมีแบบตึกวินเทจอยู่อันเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยตึกวินเทจ แต่ว่าพอมันมาตอนที่มันมืดแล้วอ่ะ มันก็เลยไม่ค่อยเห็นดีเทลของตึกมาก แต่ว่าในตลาดก็แบบดูดิเล็กๆ แต่ว่าคึกคืนเดินเข้ามาก็เจอต้นคริสต์มาสใหญ่ๆ สวยงามมากเห็นไหม มันเป็นเหมือนจุดเล็กๆ อยู่ตรงกลางอ่ะ แล้วข้างนอกก็เป็นแบบเป็นโฮมเป็นแบบทาวน์ฮอลล์ของเขาอะไรเงี้ย น่ารักดิ เฮ้ยน่ารักอ่ะ อันนี้น่ารัก มีร้านไส้กรอกเดี๋ยวจะเข้าไปกินกัน มันคือร้านพวกไส้กรอกเยอรมัน ดินดิดิกมัน Das heißt jetzt Schokokuss mit Migrationshintergrund. เป็นไง อ๋อ อร่อย รสชาติเป็นไง ไหน ปลาต้องโก ปลาท่องโกเลยเหรอ ปลาต้องโกเลยเหรอ นี่ What is this? Das ist Fliedermeer mit Schuss. But good taste. Very good taste, yes. And have a little alcohol, amaretto. Prost, Baba. Hot. เวลาผ่านไปเร็วมาก ทุกวันดำเนินไปด้วยหลากหลายความรู้สึก ทั้งตื่นเต้นดีใจ อบอุ่น ไปจนถึงความเศร้า แต่เรายังเหลืออีก 6 วันค่ะ ที่เป็นอีกหนึ่งพาร์ทสำคัญของทริปนี้ และสำคัญมากๆสำหรับป๊ารอติดตามกันใน EP 2 นะคะ